มาค่ะทุกคนแล้ววันนี้พวกคุณก็อยู่กับมิว No Time อีกแล้วนะคะและในคลิปวันนี้นะคะในที่สุดก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับ No Time to Say ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะมีหลายๆคนให้ความสนใจกับคลิปวิเคราะห์เรื่องของอิโต้จุนจิกันเยอะมากๆเลยก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ความสนใจกันมากขนาดนี้นะก็สำหรับครั้งนี้นะคะก็จะไม่ให้เป็นการรอนานจนเกินไปนะคะมิวก็จะพาทุกคนนะคะมาช่วยกันคิดวิเคราะห์กันอีกครั้งนะคะกับอนิเมะของอิโต้จุนจินะคะซึ่งในครั้งนี้จะเป็นตอนของอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะซึ่งสำหรับในคลิปครั้งนี้นะคะมิวจะขอแนะนำในส่วนของตอนของสยองหลายชั้นนะคะหรือว่าเป็นตอน Layers of Terror นะคะหลังจากที่มิวดูแล้วเนี่ยมิวก็รู้สึกว่าน่าสนใจไม่แพ้กับตอนก่อนหน้านี้ที่มิวได้ทำมาเลยนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะคะจะมีการสปอยเนื้อหาเล็กน้อยแต่ว่าถ้าใครโอเคกับการสปอยเนื้อหานะคะก็ดูไปพร้อมๆกับมิวตอนนี้เลยนะคะซึ่งในส่วนของตอนสยองหลายชั้นนะคะเขาก็จะเปิดเรื่องมาด้วยการที่ย้อนกลับไปในปี 1996 นะคะก็จะเป็นช่วงที่มีการไปขุดพบซากโบราณอะไรสักอย่างนะแล้วเขาก็ตัดภาพมาว่าเนี่ยมีชายคนนึงนะคะเขาได้ค้นพบว่าเอ๊ะทำไมชั้นหินมันรู้สึกว่าแบบลักษณะมันมีความแปลกประหลาดลักษณะมันเป็นชั้นหินคดโค้งที่เกิดจากธรรมชาติหรือว่าฝีมือมนุษย์ทำขึ้นมานะคะแล้วก็มีคนมามุงดูนะว่าแบบทำไมหน้าตามันประหลาดจังดูเหมือนเป็นด้านข้างของคนที่นอนอยู่บนพื้นเลยเพราะว่าลักษณะของชั้นหินเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นรูปร่างของมนุษย์นะคะแล้วเขาก็บอกว่าไหนลองไปขุดดูชั้นใต้ดินหน่อยสิแล้วเขาก็พบว่ามีกะโหลกของหัวมนุษย์อยู่นะแล้วเขาก็มีความสงสัยเกิดขึ้นมานะคะว่าซากกระดูกนี้นะคะมีความเกี่ยวโยงกับชั้นหินหรือเปล่าแต่เขาก็ยังหาคำตอบอะไรหาโซลูชันอะไรไม่ได้นะว่ามันคืออะไรเขาก็ได้แต่คาดเดากันไปต่างๆนานาเพราะว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้เรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วเขาก็บอกว่ามันเหมือนเป็นการฝังศพอะไรสักอย่างเลยนะเพราะว่าในยุคโบราณเนี่ยก็มีการฝังศพตรงนี้แล้วก็ใช้ตัวดินเนี่ยค่ะพอกขึ้นมานะจนทำให้เกิดเป็นเนินดินรูปมนุษย์ขนาดใหญ่และหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดฝนตกเกิดขึ้นเนาะทำให้พวกเขาเนี่ยต้องยกเลิกการทำงานในวันนี้นะคะแล้วทุกคนก็แบบว่าแยกย้ายกันไปนะแต่ว่ามีคนนึงนะคะที่เขายังให้ความสนใจกับสิ่งนี้อยู่นะคะแล้วก็ได้ถือหัวกะโหลกอันนี้ออกไปแล้วเขาก็ตัดภาพมาเป็นในยุคปัจจุบันนะคะซึ่งก็มีรถบ้านคันหนึ่งนะคะกำลังขับรถไปยังงานรำลึกครบรอบวันตายของคุณพ่อนะคะแล้วก็มีบทสนทนาเกิดขึ้นภายในรถนะคะก็น่าจะเป็นลักษณะของคุณแม่นะคะที่เขากำลังพูดคุยกับลูกอยู่นะว่าเนี่ยระยะทางก็ไกลใช้เวลานานแต่ว่าลูกอดทนได้ดีมากเลยนะคงเหนื่อยแย่แน่เลยอะไรอย่างนี้ก็เหมือนเป็นการประคบประหงมลูกของตัวเองนะคะแล้วก็ตัดภาพมาเป็นภาพที่อยู่ในรถนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีตัวละครอยู่ทั้งหมด3ตัวหลักๆด้วยกันนะคะก็คือผู้หญิงคนนี้ที่ทำหน้าที่ในการขับรถนะคะแล้วก็หญิงสูงวัยคนนี้เดาได้ไม่ยากน่าจะเป็นคุณแม่นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือน่าจะเป็นลูกสาวตัวเองนะคะเพราะว่าคุณแม่เขาก็กำลังพูดถึงลูกสาวตัวเองอยู่เนาะก็มีการชื่นชมว่าเรมิตอนเด็กๆนี่น่ารักจริงๆแล้วก็ตัดภาพมาเป็นที่น้องเรมินะคะซึ่งน้องเรมิเนี่ยหน้าตาน่ารักจริงนะคะแล้วก็มีบทสนทนาที่เขาบอกว่าถ้ายังอยู่ในวงการต่อไปเนี่ยน่าจะได้เป็นดาราไปแล้วแท้ๆนะแต่ว่าน้องเรมิเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะไม่เป็นดาราต่อหรือว่าไม่ทำงานในวงการบันเทิงต่อนะคะแล้วน้องเรมิก็ได้สารภาพกับคุณแม่ออกไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นหรอกนะคนโด่งคนดังน่ะทำทุกๆอย่างไปเนี่ยก็คือเพื่อต้องการให้แม่มีความสุขได้ชื่นชมเฉยๆเท่านั้นแหละแล้วสีหน้าของน้องนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีความวิตกกังวลเนาะมองจากสภาพของคิ้วซึ่งคิ้วของคุณแม่ก็มีความวิตกกังวลมีความแบบว่าอ้าวลูกไม่ได้อยากจะทำสิ่งนั้นจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณแม่ก็เข้าไปโอบเลยว่าแบบว่าโอ๊ยอยากให้ลูกกลับไปอายุ2 ขวบอีกครั้งจังเลยแม่เนี่ยจะเอาใจให้เสียเด็กไปเลยนะซึ่งดูจากเนื้อเรื่องคร่าวๆจนมาถึงตอนนี้นะคะเราน่าจะเดาได้แหละว่าแบบว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะรักแล้วก็โอ้ลูกสาวคนนี้มากๆเลยนะน้องเรมีที่หน้าตาน่ารักคนนี้นะคะแล้วน้องเรมีก็แบบว่ามีท่าทางที่เศร้าส้อยเนาะที่แบบว่าน้ำตาไหลด้วยคุณแม่ก็ร้องไห้ไปด้วยกันทั้ง2 คนเลยแล้วผู้หญิงอีกคนนะคะที่ทำหน้าที่ในการขับรถที่มิวได้บอกไปก็ดูเหมือนจะเป็นลูกสาวอีกคนนึงของคุณแม่นะคะซึ่งเป็นพี่สาวนั่นเองเนี่ยเขาก็ได้เหมือนแบบพูดเชิงแกมประชดมานิดๆนะว่าแบบว่าแม่ก็ดูแลเรมิดีตั้งขนาดนั้นจะไม่มีความสุขได้ยังไงเขาก็ตั้งคำถามขึ้นมานะคะนี่ขนาดแม่โอขนาดนี้แล้วนะเรมิยังไม่โอเคหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตัดพ้อมานะว่าที่ฟันหนูเนี่ยไม่เห็นจะเคยพาไปดัดบ้างเลยเพราะว่าเนี่ยเขาก็ยึดถือว่าตัวเองอ่ะก็เป็นลูกสาวอีกคนนึงเหมือนกันนะแต่เรื่องความสวยความงามอะไรพวกเนี้ยคุณแม่เนี่ยเขาแบบจัดเต็มให้เรมิหมดแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยได้อะไรเลยนะแล้วคุณแม่ก็หน้าตาสายตาก็ดูนิ่งลงนะคะแล้วก็ตอบกลับไปนะคะว่าแบบกับเธอเนี่ยถ้าต่อให้ทำอ่ะมันก็คงไม่มีประโยชน์หรอกนะก็ดูเจ็บปวดอยู่นะว่าแบบว่าเป็นการตำหนิเล็กๆว่าแบบว่าต่อให้เธอเนี่ยจะได้รับการบำรุงดูแลก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตอนที่ไม่ได้รับการบำรุงดูแลหรอกนะ แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบพี่สาวก็แบบตกใจแบบปนโมโหนะคะก็เลยหันหลังกลับไปเหมือนประมาณว่าแม่พูดแบบนี้มาได้ยังไงนะแต่ว่าด้วยการที่เขาเป็นคนขับรถอะค่ะเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้มองทางข้างหน้าแล้วน้องเรมิก็บอกว่าให้ระวังปรากฏว่ากำลังจะประสานงากับรถบรรทุกอีกคันหนึ่งนะแล้วเจ๊เขาก็หักหลบนะคะหักหลบรถตัวเองจนไปชนเข้ากับบางสิ่งบางอย่างนะแล้วหลังจากที่เหตุการณ์เนี่ยมันสงบลงแล้วนะเขาก็หันกลับไปดูนะว่าอีก2 คนที่เหลือเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็พบว่าน้องเรมิเนี่ยเหมือนจะโดนป้ายอะไรสักอย่างอะค่ะทุกคนชนหรือว่ากระแทกเข้าไปแล้วก็แต่เขายังไม่เห็นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างห้อยอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งมันก็คืออะไรมันก็คือเสี้ยวหน้าและผมและลูกตาของน้องเรมิค่ะเข้าใจทำ เขาก็ตัดภาพไปอีกฉากหนึ่งนะคะก็คือเป็นฉากที่โรงพยาบาลนะคะก็คุณแม่ก็ฟูมไฟล์เลยว่าแบบหน้าของเรมิเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยเป็นเพราะเธอแท้ๆเลยไอ้ลูกไม่รักดีเพราะเธอคนเดียวเลยนี่ก็แบบว่าทุกอย่างก็คือโยนความผิดมาให้พี่สาวหมดเลยแล้วทีนี้คุณหมอก็เรียกให้ไปดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทุกคนก็แบบมีสีหน้าวิตกกังวลกันหมดเลยนะแล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่านี่มันคืออะไรนะคะแล้วเขาก็บอกว่าหน้าของน้องเรมิเนี่ยค่ะมันมีชั้นของใบหน้าค่ะมันมีการถูกเฉือนออกไปนะแล้วภายใต้ชั้นนั้นที่ถูกเฉือนออกไปแล้วนะก็มีชั้นของใบหน้าของน้องเรมิอยู่นะคะไม่งงเนาะแล้วทีนี้เขาก็พาไปดูภาพเอ็กซเรย์นะคะเราจะเห็นว่าภาพเอ็กซเรย์ของน้องเรมิเนี่ยค่ะปกติแล้วนะถ้าเป็นคนปกติเวลาเราเอ็กซเรย์ไปใช่ไหมเราจะเห็นอวัยวะภายในของร่างกายของเราเนาะแต่ว่าภาพเอ็กซเรย์นี้นะคะจะเผยให้เห็นลักษณะของอะไรสักอย่างที่เป็นชั้นๆนะวนเป็นวงกลมชั้นๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งเขาค้นพบว่าเนี่ยตัวของลูกสาวของคุณแม่เนี่ยค่ะประกอบไปด้วยชั้นหลายชั้นด้วยกันนะไม่มีสมองไม่มีอวัยวะอะไรไม่มีกระดูกหรือสิ่งอะไรใดๆที่มนุษย์ควรจะมีเลยนะคะแล้วเขาก็นับไปว่าชั้นที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นชั้นผิวหนังด้านนอกทั้งหมดนะแล้วคุณแม่ก็ตกใจมากเลยว่ามันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงประหลาดมากเพราะว่ามันดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์นะคะซึ่งคุณหมอก็ยังอธิบายต่อนะว่าโครงสร้างร่างกายของเธอเนี่ยทำให้เขาน่ะนึกถึงวงปีของต้นไม้เลยอะค่ะเขาก็อธิบายต่อนะว่ามันเหมือนกับเป็นตัวอ่อนในครรภ์นะคะแล้วก็ชั้นถัดๆไปก็คือชั้นของ
ผิวหนังที่เจริญเติบโตตามอายุของเขาแล้วเขาก็นับไปจนถึงอายุ20 ปีซึ่งก็คือชั้นนอกสุดนั่นเองนะแล้วคุณแม่เขาก็ถามคุณหมอออกมานะว่างั้นก็หมายความว่าในตัวของเรมิเนี่ยยังมีร่างกายตอนเด็กอยู่เหรอคะคำถามที่น่าคิดนะจริงๆแล้วคุณหมอเนี่ยเขาอยากที่จะตรวจสอบต่อนะแต่ว่าคุณแม่เขายืนยันเลยว่าไม่ฉันจะพาเรมิกลับบ้านนะคะเอาไปดูแลที่บ้านดีกว่าตัดภาพมาตอนที่คุณแม่นะคะคุยกับพี่สาวนะแล้วพี่สาวเขาก็แบบชูประเด็นหนึ่งมานะคะว่าแบบแม่นี่มันจะต้องเป็นคำสาปแน่ๆเลยอะเพราะว่าอะไรจำได้ใช่ไหมคะว่าฉากแรกของอนิเมะนะเขาฉายให้เห็นตอนที่มีการขุดค้นพบซากหนึ่งนะที่มันมีการทับถมกันเป็นชั้นๆน่ะคุณพ่อของเขาน่ะไปขุดตรงนั้นแล้วก็เอากะโหลกกลับมาที่บ้านนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพ่อก็เริ่มมีปัญหาทางจิตหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วมันก็ส่งผลต่อลูกสาวของเขานะคะก็คือส่งผลต่อเรมิด้วยแล้วก็ส่งผลต่อพี่สาวด้วยซึ่งพี่สาวเนี่ยสิ่งที่เป็นผลกระทบของเขาก็คือเป็นในส่วนของฟันนะคะไม่ใช่ผิวหนังแบบที่เรมิเป็นซึ่งมันจะแตกต่างกันระหว่างพี่สาวกับน้องสาวนะและทีนี้พอตัดกลับมาที่บ้านนะคะพาเรมิกลับมาดูแลที่บ้านและพี่สาวเขาก็เลยแบบแนะนำว่าแบบแม่เรามาแบบถอนคำสาปกันเถอะนะแบบว่าอย่าให้หัวกะโหลกนั่นแบบสาปเราต่อไปอีกเลยนะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยเขาไม่เชื่อนะคะเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องของคำสาปนะคะแต่ว่าน้องเรมิเนี่ยก็แบบว่าแล้วแม่จะทำอะไรได้ล่ะคะถ้าสมมติว่าไม่ได้ลองที่จะถอนคำสาปอันนั้นดูนี่ไงแล้วคุณแม่ก็แบบว่าเดี๋ยวแม่จะไปหาหมอชื่อดังแล้วก็ยังไม่ทันพูดจบนะคุณน้องเรมิเนี่ยก็สวนกลับมาเลยว่าแบบว่าแม่เลิกโกหกหนูสักทีนะอย่าทำเหมือนหนูเป็นเด็กได้ไหมหนูโตแล้วน่าสนใจนะประเด็นนี้แล้วก็แบบว่าไม่อยากให้แม่ยุ่งไม่อยากให้แม่แตะตัวเพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งที่แม่พูดเนี่ยเริ่มไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นคำตอบสำหรับน้องเรมิแล้วอะค่ะเนี่ยแล้วเขาก็ตัดพ้อนะคะก็แบบว่าที่เกิดอุบัติเหตุนั่นน่ะก็เพราะแม่นั่นแหละและทีนี้เขาก็ตัดมาเป็นฉากตอนกลางคืนนะคะที่น้องเรมิกำลังนอนหลับอยู่นะแล้วก็มีคนเรียกน้องเรมิระหว่างนอนหลับอยู่นะนั่นก็คือคุณแม่นั่นเองคุณแม่มาร้องเรียกเรมิตอนเด็กนะคะว่าให้ตื่นตอบแม่หน่อยเพราะว่าคุณแม่คิดถึงมากนะคะแล้วเขาก็ฉายให้เห็นน้องเรมิตอน2 ขวบตอนที่เป็นดาราเด็กนะคะแล้วตอนนั้นคุณแม่ก็แบบว่าเหมือนถอดใจแล้วค่ะก็กำลังจะเดินกลับไปยังห้องนอนของตัวเองนะแต่ก็มีเสียงเล็กเสียงน้อยดังออกมานะคะเรียกแม่นะคะซึ่งเสียงที่ดังออกมาเนี่ยมันเป็นถ้าในอนิเมะนะมันก็คือเป็นเสียงแบบก้องที่มันดังออกมาจากข้างในอะค่ะเพราะว่าปากของน้องไม่ได้ขยับนะเพราะว่าน้องเรมิตอนอายุ20 ปีเนี่ยหลับอยู่นะคะเนี่ยแล้วคุณแม่ก็กุลีกุจอมาดูเลยนะว่าแบบเสียงมาจากไหนแล้วเสียงของน้องเรมิ2 ขวบก็ยังดังอยู่นะคะว่าแบบเอาหนูออกไปจากที่นี่ทีคุณแม่ก็แบบฉันจะทำยังไงดีฉันอยากให้น้องเรมิตอน2 ขวบมานะกลับมาแล้วปรากฏว่านิ้วของคุณแม่ค่ะเริ่มแซะไปตรงซอกของผิวหนังชั้นที่ถูกเฉือนออกไปนะแล้วเขาก็ค้นพบว่าอ้าวมันล็อกได้นี่หว่าแล้วก็จัดการเลยจ้าเลือดสาดมากฉากถัดไปจากนี้ก็คือจะแบบว่าน้องเลือดมากๆก็คือคุณแม่เนี่ยพยายามที่จะลอกนะคะน้องเรมิในชั้นต่างๆออกไปนะจนกว่าจะถึงน้องเรมิตอน2 ขวบแล้วพี่สาวเนี่ยเขาก็เข้ามาเจอนะว่าแบบแม่ทำอะไรเนี่ยแม่เป็นบ้าไปแล้วหรอน้องนอนอยู่แล้วก็แบบเอามีดคัตเตอร์มากรีดหน้าคุณแม่ก็บอกว่าต้องลอกให้ถึงชั้นของเรมิตอนอายุ2 ขวบนะคะซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าชั้นที่เท่าไหร่แล้วนะแต่ว่าทำไปสักพักแล้วซึ่งน้องเรมิก็ยังไม่ตื่นนะก็ยังโดนลอกหน้าต่อไปเรื่อยๆนะแล้วน้องที่อยู่ด้านในของเรมิตอนปัจจุบันเนี่ยก็แบบร้องเรียกนะว่ารีบเอาหนูออกไปทีสุดท้ายนะคะก็มาจนถึงชั้นน้องเรมิ2 ขวบหน้าตาบ้องแบ้วในวัย2 ขวบก็สมใจคุณแม่แล้วว่ามาถึงตรงจุดนี้แล้วนะแล้วก็ยังไม่พอนะคะคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะลอกตัวออกให้นะเพื่อให้เป็นน้องเรมิ2 ขวบอย่างสมบูรณ์นะคะแล้วก็
ให้พี่สาวเนี่ยช่วยกันลอกไปจนสุดท้ายนะคะลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณแม่ก็ได้ค้นพบว่าอ้าวโอ้โหร่างของน้องเรมินะคะมันไม่ใช่อย่างที่คิดค่ะทุกคนก็อย่างที่หมอบอกใช่ไหมที่แบบว่าอวัยวะหรือว่าอะไรต่างๆของน้องเรมิเนี่ยมันไม่ได้มีเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปก็ลอกออกมาจนถึงกระเพาะจนถึงลำไส้เลยจ้าโอ้ว้าวแล้วคุณแม่ก็แบบรู้สึกอะไรบางอย่างในใจนะแล้วก็เดินออกมานิ่งๆแล้วก็เริ่มเลยจับคัตเตอร์กรีดไปที่หน้าตัวเองโอ้ my god พี่สาวก็ตกใจมากแม่ทำอะไรเนี่ยแล้วแม่ก็บอกว่าแม่เนี่ยก็จะลอกตัวเองไปจนถึงอายุ38เหมือนกันนะคะเพื่อให้แบบฟิตกับน้องเรมิตอนอายุ2 ขวบตอนนั้นนะเขาบอกว่าจะได้คลอดน้องเรมิออกมาใหม่นะคะแต่ปรากฏว่าouch โอเค แต่ปรากฏว่าพอลอกออกไปแล้วเมื่อกี้ทุกคนได้เห็นใช่ไหมคะแต่ว่ามิวไม่อยากให้มันสยองไปมากกว่านี้นะก็เลยจะแบบว่าให้ดูแป๊บเดียวพอถ้าใครแบบอยากไปดูรายละเอียดก็ไปดูในอนิเมะจริงดีกว่านะคะก็คือพอคุณแม่ลอกหน้าตัวเองออกไปนะคะปรากฏว่าเขาไม่ได้มีชั้นหน้าหลายๆชั้นเหมือนของน้องเรมินะลอกไปปุ๊บก็มีชั้นกล้ามเนื้อเยอะมากๆลอกทำไมแล้วก็ตัดมาเป็นฉากสุดท้ายนะคะเป็นฉากที่คุณพี่สาวนะคะได้ทำการถืออาหารนะคะเดินเข้ามาในห้องของน้องเรมิเราจะเห็นว่าคุณแม่เนี่ยก็นั่งคุดคู้อยู่ในห้องนะมีผ้าพันแผลพันอยู่ที่ใบหน้าตัวเองก็คือหน้าตัวเองที่ลอกออกมาแล้วไม่มีชั้นถัดไปนั่นแหละนะแล้วก็มาเป็นน้องเรมินะคะที่หน้าตาเหมือนกับรากไม้เลยคนวาดเขาก็ตั้งใจที่จะสื่อออกมาให้เป็นประมาณนี้นะคะน้องพยายามร้องเรียกคุณแม่นะคะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจเหมือนแต่ก่อนแล้วอะค่ะแล้วพี่สาวเนี่ยเขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟให้นะเพราะว่าน้องเนี่ยไม่น่าจะดูแลตัวเองได้แล้วและอนิเมะเรื่องนี้ก็ตัดจบเพียงเท่านี้นะคะซึ่งเรามาดูประเด็นในแต่ละประเด็นพร้อมๆกันดีกว่านะซึ่งมิวคิดว่าค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้พูดคุยให้พูดถึงเยอะอยู่นะคะประเด็นแรกเลยนะคะที่มิวอยากจะพูดถึงเนี่ยมันก็คือเป็นประเด็นที่ลูกสาวสุดน่ารักของคุณแม่เนี่ยเขามีการยอมรับออกมานะคะว่าในสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำไปเนี่ยเขาทำเพื่อคุณแม่เฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่ได้อยากทำนะคะณเวลานี้นะอายุ20 ปีของน้องเนี่ยน้องแบบกล้าที่จะพูดแล้วว่าที่หนูตัดสินใจหยุดงานในวงการบันเทิงเพราะว่าหนูไม่ได้อยากทำค่ะก็มันเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าน้องเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่พร้อมที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองและเพื่อตัวตนของตัวเองเพื่อสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแล้วและที่ผ่านมาที่แม่แบบภูมิใจที่แม่มีความสุขน่ะก็คือหนูทำเพื่อแม่เท่านั้นแต่ว่าแม่ต้องรู้ไว้เหมือนกันนะคะว่าตัวน้องเนี่ยไม่ได้อยากทำแล้วพอวันที่คุณแม่เขารู้เนี่ยว่าลูกทำไปเพื่อต้องการเสิร์ฟคุณแม่เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่น้องอยากจะทำเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามีความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าตัวคุณแม่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังนะแล้วคุณแม่เขาก็เผลอพูดออกมานะคะว่าเขาเนี่ยอยากให้ลูกตัวเองกลับไปตอนอายุ2 ขวบอีกแล้วก็จะแบบตามใจให้หมดเลยจะไม่บังคับอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการสะท้อนบอกออกมานะคะว่าคุณแม่เนี่ยยังมีความยึดติดอยู่นะคะกับวัยของลูกตัวเองนะแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะคะของเรื่องในครอบครัวนี้นะคะก็คือด้วยความที่เขามีพี่สาวกับน้องสาวใช่ไหมแล้วคุณแม่เนี่ยให้ความสนใจกับน้องสาวเยอะมากสิ่งที่จะเกิดประเด็นก็คือประเด็นของพี่สาวนั่นเองซึ่งตัวพี่สาวเนี่ยเขาก็แสดงออกมาชัดเจนเลยว่าทำไมแม่แบบเอาแต่รักน้องตัวเองใช่ไหมว่าแบบว่าที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยได้รับการดูแลไม่เคยได้รับการเยียวยาอะไรเลยแม้กระทั่งเรื่องดัดฟันเล็กๆเนี่ยขอดัดฟันก็ไม่ได้ดัดฟันแต่เรมิเนี่ยได้อะไรตั้งมากมายแล้วก็
เกิดเป็นคอนฟลิกต์ระหว่างพี่กับน้องนะคะซึ่งตัวพี่เขาก็ประชดออกไปเลยว่าแบบอะไรอ่ะได้ตั้งเยอะตั้งแยะได้รับความรักความดูแลตั้งมากมายแล้วทำไมถึงยังไม่มีความสุขอีกเขาก็เกิด question ขึ้นมาแก่ตัวน้องสาวนั่นเองนะคะคุณแม่ก็ไม่สนใจนะไม่ได้แคร์เพราะว่าเขาทุ่มความรักทุกอย่างไปให้ลูกสาวคนเล็กหมดเลยก็มีแต่คำพูดเชิงแบบก่นด่าให้กับพี่สาวอยู่ตลอดเวลานะว่าต่อให้ได้รับการดูแลขนาดนั้นนะก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาหรอกก็ยิ่งสั่งสมทำให้เกิดความบาดหมางอยู่ในใจต่อตัวพี่สาวนะคะว่าแบบว่าก็ใช่สิก็ไม่เคยได้รับอะไรสิ่งดีๆทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งดีๆเนี่ยเรมิได้ตลอดนะคะซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันทำให้สามารถคิดได้นะว่ามันเป็นเรื่องของการรักลูกไม่เท่ากันนะคะมันเป็นความลำเอียงของคนเป็นแม่นะคะซึ่งมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของพี่น้องภายในครอบครัวเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้ดีแล้วมันก็ไม่ได้ลงรอยกันซึ่งตัวแม่เขาอะมิวคิดว่าเขาไม่ได้ตระหนักถึงตรงนี้นะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะชอบที่ลูกสาวคนเล็กหน้าตาน่ารักน่าชังแล้วก็เลยแบบประคบประหงมมาตั้งแต่เด็กนะคะส่วนตัวพี่สาวที่หน้าตาสวยน้อยกว่าเนี่ยก็ไม่ต้องดูแลมากมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะหลังจากที่น้องเรมีพักรักษาตัวแล้วก็กลับมาที่บ้านเนาะแล้วคุณแม่เนี่ยก็ยังแบบพูดจาปลอบประโลมให้กับน้องเรมิอย่างมากมายนะแต่ว่ามันจะเป็นคำพูดในเชิงของการเด็กอะค่ะแล้วน้องเขาก็เลยแบบปีแตกแล้วช่วยพูดอะไรที่มันเป็นความจริงที่แบบมันเป็นสิ่งที่จริงๆในชีวิตของเราได้ไหมเพราะว่าน้องเขาไม่ได้เป็นเด็กแล้วนะคะตรงเนี้ยสะท้อนชัดเจนมากเลยว่าน้องเรมิเนี่ยค่ะเขามีการพัฒนาความคิดหรือว่ามีการเจริญเติบโตทางด้านทัศนคติขึ้นในแต่ละปีเนาะแต่คุณแม่เขาว่ายังปฏิบัติหรือว่ายังทำเหมือนน้องเนี่ยอายุ2 ขวบ 3 ขวบในณเวลาที่คุณแม่เขาเคยชินนะคะซึ่งมันทำให้มิวคิดว่าทำให้น้องเขาเนี่ยแบบรู้สึกว่าอึดอัดนะว่าแบบว่าทำไมแม่ไม่เอาความจริงมาพูดสักทีตั้งแต่เรื่องของที่ว่าเรมิอยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเรมิจะไม่ตามใจใครทั้งนั้นแล้วเพียงเพราะว่าทำให้แม่สบายใจหรือว่าทำให้แม่มีความสุขนะแล้วพอมาถึงณเวลานี้ที่จะต้องมีการรักษาตัวของเขาเนี่ยช่วยพูดหรือว่าช่วยให้ข้อมูลที่มันเป็นความจริงทีได้ไหมอย่าทำเหมือนเป็นเด็กแล้วก็เลยเกิดความไม่พอใจในตัวคุณแม่ขึ้นมานะเพราะว่าทุกสิ่งที่คุณแม่ได้ทำมาเนี่ยค่ะมันเหมือนเป็นคำหลอกลวงสำหรับตัวน้องนะแล้วมันก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยแบบเกิดความไม่เข้าใจกันทั้งตัวของลูกสาวที่เป็นวัยรุ่นเนาะแล้วก็คุณแม่ที่เป็นวัยสูงวัยนะคะแล้วมันก็เลยส่งผลให้คุณแม่เนี่ยเขาแบบย้อนนึกถึงว่าฉันอยากได้ลูกสาวในตอน2 ขวบกลับมาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอาน้องตอนนั้นกลับมาได้ไหมเพราะว่าเป็นน้องที่น่ารักสำหรับคุณแม่มากๆแล้วก็เชื่อฟังคุณแม่อยู่ตลอดเวลาบอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวาไม่มีอะไรที่ขัดใจคุณแม่เลยนั่นคือสิ่งที่คุณแม่เขาต้องการมันหมายความว่าคุณแม่เขายึดติดกับช่วงวัยของลูกตัวเองณเวลานั้นมากๆเพราะว่าเขาสามารถที่จะทำในสิ่งหนึ่งได้ดั่งใจเลยอะค่ะลูกสาวไม่เคยขัดลูกสาวไม่มีปัญหาน่ารักตลอดเวลาเชื่อฟังก็เลยอยากได้ตรงจุดนั้นเขารู้สึกว่าการที่น้องเรมิเนี่ยมีพัฒนาการจาก2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบจนมาถึง20 ขวบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกินที่เขาจะควบคุมได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องเขามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนาะอยากมีความเป็นตัวของตัวเองอยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแล้วก็อยากฟังในสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งคุณแม่เขาไม่ได้treatน้องแบบนั้นมาเพราะว่าเขาพยายามที่จะให้ลูกสาวตัวเองเนี่ยเป็นลูกสาวที่น่ารักในตอน2 ขวบอยู่ตลอดเวลานะคะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยโหยหามากว่าเอาน้องเรมิตอน2 ขวบกลับมาให้แม่หน่อยนะคะแล้วก็มีเสียงสะท้อนน้องเรมิ2 ขวบมานะมันก็เลยเป็นแรง drive ของคุณแม่นะคะว่าแบบมันมีโอกาส
ที่จะได้เรมิตอน2 ขวบกลับมานี่ก็เลยจัดเลย ลอกทุกสิ่งทุกอย่างออกมานะเพราะว่าข้อมูลจากคุณหมอบอกว่ามันเป็นลักษณะของชั้นผิวหนังที่มีการสะสมจาก1 ปี2 ปี3 ปีจนมาถึง20 ปีณปัจจุบันแล้วคุณแม่ณเวลานี้นะเขาไม่ได้แคร์แล้วค่ะว่าน้องเรมิ20 ขวบจะเป็นยังไงนะเขาไม่สนใจเพราะว่าเป้าหมายของเขาคือน้องเรมิตอน2 ขวบใช่ไหมทุกคนอย่างที่มิวพูดไปว่ามันเป็นจุดหมายเดียวที่จะทำให้คุณแม่เขาอะยังสามารถคอนโทรลยังสามารถควบคุมลูกสาวของตัวเองได้อยู่นะหลังจากที่พี่สาวเนี่ยมาเห็นยังไงก็ขัดใจอะไรแม่ไม่ได้เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รับความรักของคุณแม่ถ้าสมมติว่าเขาขัดใจใช่ปะก็จะทำให้เกิดความไม่พอใจจากแม่ก็เดี๋ยวจะมีปัญหากับตัวเองอีกมิวเดานะก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยเข้ามาช่วยมาทำแบบเนี้ยเพราะว่าอยากให้แม่มีความสุขแล้วก็อยากให้เขาว่ามองเห็นว่าตัวเขาก็มีตัวตนเป็นลูกสาวคนหนึ่งของเขาเหมือนกันก็เลยเข้ามาช่วยด้วยนะคะแล้วพอหลังจากที่เขาได้ค้นพบแล้วว่าการลอกผิวหนังไปจนถึงน้องเรมิ2 ขวบเนี่ยมันไม่ได้ให้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็เกิดความรู้สึกผิดหวังขึ้นมานะคะเราจะสังเกตได้จากใบหน้าของคุณแม่นะแล้วเขาก็น่าจะพยายามคิดต่อนะว่าแล้วฉันจะทำยังไงได้บ้างที่จะทำให้สถานการณ์มันกลับไปเป็นตอนที่เขามีความสุขที่สุดก็เลยตัดสินใจที่จะทำของตัวเองด้วยนะคะกรีดผิวหนังของตัวเองเพื่อจะให้ย้อนกลับไปเป็นในตอนอายุ38 ปีที่กำลังจะให้กำเนิดน้องเรมิมาแล้วก็จะได้ย้อนกลับไปตอนความรู้สึกนั้นที่ได้มีการดูแลน้องเรมิในตอนยังเล็กๆอะค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างตั้งใจของเขาเนาะซึ่งมิวคิดว่าประเด็นนี้อะค่ะเขาต้องการที่จะย้ำแล้วก็เน้นชัดในเรื่องของความคาดหวังของผู้ปกครองของเรานะที่แบบว่าทำไมตอนเมื่อก่อนเนี่ยเด็กคนนี้มันเชื่อฟังฉันจังเลยนะแต่วันที่ลูกในความดูแลของเราเนี่ยมีการเติบโตเกิดขึ้นแล้วไม่ได้ตอบสนองหรือว่าไม่ได้เป็นไปในตามความคาดหวังของตัวเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่มันไม่ได้มันอยากที่จะแบบว่ากลับไปณจุดนั้นมันเป็นความไม่ยอมรับความจริงอะค่ะที่มิวคิดว่าเขาต้องการสื่อออกมานะคุณแม่เขาแบบว่ายังอยากให้ทุกๆอย่างเป็นเหมือนกับสิ่งที่ตัวเองต้องการเป็นในจุดที่เขายังควบคุมคอนโทรลได้แต่พอมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นน้องเรมิที่เคยน่ารักไม่ได้น่ารักแบบนั้นอีกแล้วมีการต่อต้านมีการค้านออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าคนนั้นเนี่ยไม่น่าใช่ลูกสาวฉันแล้วมันก็ทำให้เห็นว่าพ่อแม่เนี่ยเขายังมีความคาดหวังในตัวลูกของตัวเองอยู่นะแม้ว่าจะโตไปอายุเท่าไหร่แล้วแต่ก็ยังมีความคาดหวังว่าตราบใดที่เธอยังเป็นลูกฉันเนี่ยก็น่าจะยังต้องเป็นในสิ่งที่ฉันอยากที่จะให้เป็นแล้วทีนี้พอมาเป็นฉากสุดท้ายนะคะฉากสุดท้ายเนี่ยก็เป็นฉากที่พี่สาวเขายังคงดูแลทั้งแม่และน้องอยู่เนาะแม้ว่าเขาจะเป็นคนเดียวนะคะที่ไม่ค่อยได้รับความรักจากคุณแม่หรือว่าไม่ค่อยได้รับความเท่าเทียมที่เหมือนกับที่น้องสาวเคยได้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเขาเองก็ต้องการเหมือนกันนะแต่ว่าเขาได้รับน้อยมากแต่สุดท้ายแล้วพอมันเกิดปัญหาขึ้นมานะคะภายในบ้านเกิดความไม่เข้าใจเกิดความบาดหมางระหว่างคนที่เคยรักกันมากที่สุดก็คือคุณแม่กับน้องเรมิใช่ไหมตัวเขาก็ยังเป็นคนที่เข้ามาดูแลอยู่เหมือนเดิมนะแล้ววันที่ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะจากที่เราเห็นว่าคุณแม่มีความผิดหวังตรงนี้มากเลยว่าต่อให้ทำยังไงต่อให้พยายามแค่ไหนน้องเรมิตอน2 ขวบก็ไม่กลับมาใช่ไหมคะมันก็เปรียบได้เหมือนกับความที่มีการผิดใจกันแล้วว่าแบบไม่สามารถเชื่อมต่อติดกันได้แล้วในด้านของความรู้สึกนะคะระหว่างคนในครอบครัวสิ่งต่างๆหรือสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอาจจะตลอดกาลหรือว่าไม่ตลอดกาลอันนี้มิวก็ไม่แน่ใจแต่ว่าต่อให้อีกฝ่ายพยายามเรียกร้องยังไงความรู้สึก
มันก็ไม่กลับมาแล้วอะค่ะเพราะว่าเขารู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่เขาพยายามที่จะอยากได้กลับคืนมามันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วก็เหมือนกับการที่ลูก มีการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้แต่เขายังมีความคาดหวังอยู่ในใจใช่ไหมคะก็อาจจะทำให้เขารู้สึกผิดหวังรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการมิวไม่แน่ใจนะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะต่อให้ลูกยังเป็นคนดีคนเดิมหรือว่าพัฒนาไปในจุดที่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังแต่ก็ยังเป็นคนดีของสังคมยังสามารถใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพได้แต่ว่ามันเขาเรียกอะไรมัน impact ต่อเรื่องของความรู้สึกไปแล้วอะค่ะมิวคิดว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนได้แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาก็เหมือนกับการที่คุณแม่เนี่ยเขายังมานั่งดูยังมานั่งเฝ้าลูกสาวตัวเองแต่ว่าใช้ระยะห่างเป็นการบอกว่าฉันอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจของตัวเองก่อนนะคะมันอาจจะกลับมาได้แต่เขาต้องการเวลาในการปรับอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ปรับความเข้าใจของตัวเองนะอันนี้มันคือสิ่งที่มิวพยายามมองนะคะแล้วก็คิดได้ว่าทำไมตัวอนิเมะเขาถึงวางจุดนี้มาจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบว่าให้คุณแม่ออกไปจากเฟรมเลยก็ได้นะคะแต่ว่าเขาใส่เข้ามาก็มิวมองว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นซึ่งมันก็มีฉากที่น้องเนี่ยพยายามร้องเรียกนะคะว่าแม่จ๋าอุ้มหน่อยก็เหมือนแบบว่าพยายามบอกคุณแม่ว่าก็นี่ไงหนูยังเป็นคนเดิมอยู่เลยของคุณแม่นะคะแต่ว่าคุณแม่เขารู้อยู่เต็มอกค่ะว่ามันไม่ใช่ทำไปก็ไม่มีความหมายเพราะว่าทุกๆอย่างมันมีการพัฒนาเติบโตไปแล้วก็เหมือนกับตัวน้องที่กลายเป็นรากไม้หรือว่าเป็นไม้แก่ที่มีวงปีเยอะๆแบบนี้นะคะแล้วตัวพี่สาวเขาก็เหมือนแบบว่าช่วยได้เท่าที่จะช่วยได้มากที่สุดแล้วนะคะแล้วเขาก็ได้แต่มองว่างั้นมันก็คงจะต้องเป็นเรื่องของเวลาที่จะต้องมาเข้ามาช่วย2คนนี้นะคะให้เกิดความเข้าใจกันมิวมองว่าอนิเมะเรื่องนี้นี่สุดยอดมากนะมิวชอบในเรื่องของที่การที่เขาพยายามสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตของใครก็คือชีวิตของมันนะคะ ครอบครัวนี้มิวไม่รู้แบ็กกราวน์นะเพราะว่าเขาไม่ได้นำเสนอแบ็กกราวน์จุดนั้นมามากมายไม่รู้ว่าช่วงระยะเวลาจาก2 ขวบจนถึง20 ปีเนี่ยจะเป็นยังไงนะแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยเขาเหมือนนำเสนอออกมาว่าน้องเขาเนี่ยต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็อยากที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองด้วยตัวเองได้แล้วโดยที่ไม่ใช่การที่คุณแม่เข้ามาควบคุมมาถือจอยแล้วก็มันก็เลยทำให้เกิดการต่อต้านขึ้นมาคำพูดต่างๆมันก็เลยดูไม่ค่อยน่ารักสำหรับคุณแม่มากขึ้นเรื่อยๆเนาะจากที่เห็นนะคะแล้วกลายเป็นว่าเขาฟีลได้ค่ะว่าน้องเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะจาก1ก็คือไม่ต่อสัญญาวงการบันเทิง2คือคำพูดคำจาอะไรนี่คือแบบว่าดูไม่ค่อยแบบอ้อนแม่เหมือนแต่ก่อนนะคะเพราะว่าน้องเขาโตแล้วนะคะแบบว่าอยากที่จะใช้ชีวิตเป็นของตัวเองซึ่งคุณแม่เนี่ยเขาแบบยากมากในการที่จะยอมรับว่าลูกสาวของตัวเองเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าการที่ลูกสาวเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้สร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วซึ่ง2 คนนี้นะคะณเวลาเนี้ยต่างคนต่างเริ่มไม่มีความสุขกันแล้วอะค่ะน้องไม่มีความสุขในการที่จะทำตามในสิ่งที่แม่ต้องการคุณแม่ไม่มีความสุขในการที่ลูกสาวไม่ยอมทำตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการนึกออกไหมมันก็เลยกลายเป็นว่า2 คนนี้เริ่มไม่เข้าใจกันนะคะก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะคะถ้าสิ่งที่มิวคิดหรือว่าไตร่ตรองออกมาเนี่ยมันไม่ได้ถูกใจหรือว่าเต็ม100%สำหรับใครนะคะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใครมีแนวคิดที่แบบว้าวปังนะคะหรือว่านอกเหนือไปจากประเด็นที่มิวได้พูดมานะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะคะใน No Time to Say นะจะเป็นในเรื่องของอะไรจะเป็นตอนอะไรของอนิเมะของอิโตะจุนจินะคะอยากให้ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ